ท่อนอินโทรของเพลงรักปุ๊กอัญชลีนะครับเริ่มต้นด้วยตัว G วางนิ้วตามนี้เลยนะครับ G A B D B A แล้วรวบลงมา B A G สลับนิ้วเป็นนิ้ว3 A G E ฝึกเทียบตัวช้าๆนะครับแบบนี้ก่อนแล้วค่อยมาใส่จังหวะทีหลังครับแล้วก็ค่อยกลายเป็นตามจังหวะที่เราคุ้นเคยท่อนต่อไปนะครับ B D E G E D B D E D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  ใช้นิ้วตามนี้เลยนะครับขยับนิ้วมา G A B D B A G ห้องที่4 C D E G E ไล่กลับลงมาครับ D แล้วก็ E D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  มีโน้ตตัวเล็กๆนะครับ G A แล้วก็เหมือนเดิมครับ B D E G E D B D E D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  สุดท้ายครับอินโทร C D E G E D C D แล้วก็ E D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  อ่านโน้ตครับกดไปทีละตัวใช้นิ้วตามที่ครูบอกนะครับถ้ามือขวาคล่องแล้วเรามาดูมือซ้ายกันสักนิดนึงนะครับมือซ้ายเห็นคอร์ดอยู่ข้างบนใช่ไหมครับอันแรกไม่มีคอร์ดขึ้นต้นด้วยคอร์ด G วิธีการเล่นคอร์ดที่ง่ายที่สุดตอนแรกนะครับกดมันไปเลยครับตัวเดียว G กด G B minor กดตัว B A minor กดตัว A D7 กดตัว D นะครับ G B minor A D วน2รอบนะครับเพลงนี้เสร็จปั๊บกดตัว G พร้อมกดมือขวา B ต่อไป A minor รอกดพร้อมกันครับกดตัว D พร้อมกับคอร์ด D เหมือนเดิมไป B minorA minor กดตัว A แค่นั้นเองนะครับนี่คืออินโทรลองดูครับ